เพื่อนๆทราบไหมคะว่าตอนนี้กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทร์แห่งสปป.ลาวบริเวณที่ติดกับถนนล้านช้างซึ่งเป็นมุมสูงที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนจากประตูไซซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานสำคัญและเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของลาวโดยล่าสุดค่ะได้มีการเปลี่ยนแปลงที่บริเวณสำนักงานปกครองนครหลวงเวียงจันทร์โดยล่าสุดนะคะก็ได้มีการทุบแล้วก็ทำลายทิ้งตึกกระทรวงยุติธรรมเก่าเพื่อสร้างเป็นสวนสาธารณะค่ะโดยมีคนลาวหลายๆคนนะคะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะบางคนก็บอกว่าทำแบบเนี้ยพูดได้คำเดียวว่าชมเชยบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าเป็นอะไรเนี่ยมัวแต่ทุบตึกเก่าแล้วก็สร้างตึกใหม่หาผลประโยชน์ให้กับตัวเองเมื่อไหร่ถึงจะลืมตาอ้าปากได้ตอนนี้หลายๆคนลาวเขาก็รู้แล้วว่าลาวเนี่ยกลายเป็นหนึ่งมณฑลของจีนพูดได้คำเดียวว่าชมเชยบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าที่สร้างสวนสาธารณะตรงเนี้ยเป็นคำสั่งของพี่จีนตอนนี้ลาวขายทุกอย่างไปหมดแล้วคนลาวตอนนี้แทบจะไม่มีที่อยู่อาศัยเพราะว่าคนจีนมากว้านซื้อกันไปหมดบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าก็ก่อนหน้าเนี้ยคนจีนยังไปปล่อยอุนจิเอาไว้ที่หน้าประตูไซเลยตอนนี้เขาก็เลยคิดว่าจะปรับปรุงโดยการเพิ่มสวนสาธารณะข้างๆจะได้ไม่ต้องไปปล่อยอุนจิที่หน้าประตูไซเวลาจะทำอะไรก็เข้าไปที่สวนสาธารณะบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าค่อยก็งงทำไมภาครัฐถึงคิดได้แค่นี้บางคอมเมนต์ค่ะคนลาวก็บอกว่าต้องดีใจที่ตอนนี้ในสปป.ลาวมีคนจีนมาสัมปทานแล้วก็ช่วยปรับปรุงทั่วประเทศแล้วโดยมีคนมาบอกนะคะว่าตอนนี้ในลาวนะมีคนจีนรวมเข้าไปแล้วก็10 ล้านคนแล้วแหละอีกไม่กี่ปีคนจีนก็จะต้องครองเมืองอย่างแน่นอนโดยตอนนี้นะคะก็ได้มีการเปิดเผยจากสื่อต่างประเทศบลูมเบิร์กค่ะว่าสปป.ลาวกำลังพิจารณาเจรจากับจีนที่เป็นเจ้าหนี้ใหญ่เพื่อที่จะเปลี่ยนหนี้สินมูลค่ามหาศาลให้แปลงเป็นทุนโดยเป็นกลยุทธ์ในการหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้เพราะว่าในปัจจุบันนี้ลาวมีหนี้สินที่สูงมากๆโดยเป็นหนี้ที่ค้างอยู่กับจีนคิดเป็นประมาณครึ่งหนึ่งของหนี้ต่างประเทศทั้งหมดของสปป.ลาวโดยทางด้านรองผู้ว่าการธนาคารแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือ Bank of Laos ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างชาติค่ะว่าตอนนี้รัฐบาลของลาวได้มีการเริ่มเจรจากับรัฐบาลปักกิ่งเพื่อที่จะขอผ่อนผันการชำระหนี้โดยลาวและจีนนั้นได้มีการเจรจาในการขอผ่อนผันการชำระหนี้กันเป็นประจำทุกๆปีโดยสาเหตุของการก่อหนี้นั้นเพื่อเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ภายใต้โครงการ1แถบ1เส้นทางของจีนทำให้ปัจจุบันนี้ภาระหนี้ของสปป.ลาวพุ่งสูงเกินกว่ากำลังผลิตทางเศรษฐกิจของประเทศซึ่งนั่นค่ะก็เลยส่งผลให้รัฐบาลลาวจะต้องแบ่งสรรปันส่วนงบประมาณส่วนใหญ่ไปชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้นั่นก็คือประเทศจีนแทนที่จะนำเงินไปลงทุนในภาคการผลิตเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศและเป็นการสร้างรายได้เข้าประเทศลาวโดยได้มีการพูดถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่ซบเซาจากภาระหนี้สินมหาศาลของลาวนั้นเป็นการนำโมเดลการแลกหนี้เป็นทุนมาใช้ค่ะซึ่งโมเดลนี้นะคะเคยประสบความสำเร็จมาก่อนหน้านี้ในการแก้ไขปัญหาของไฟฟ้าลาวก็คือรัฐบาลของลาวอาจจะพิจารณาให้เจ้าหนี้นั้นแปลงหนี้มาเป็นส่วนแบ่งการถือหุ้นในกิจการของรัฐหรือภาครัฐวิสาหกิจเพื่อเป็นการลดภาระในการชำระหนี้รวมถึงเป็นการเพิ่มสภาพคล่องให้กับเศรษฐกิจของสปป.ลาวโดยว่ากันว่าในอนาคตมีความเป็นไปได้แต่ว่าจะเป็นไปได้แค่ไหนนั้นตอนนี้ลาวก็ยังไม่ได้ตัดสินใจซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะจะมีการดำเนินการเจรจากับรัฐบาลของจีนต่อไปโดยจะต้องติดตามท่าทีของทางการจีนว่าจะมีการตอบสนองออกมาอย่างไรโดยปัจจุบันนี้สปป.ลาวได้เผชิญภาวะหนี้สินที่เป็นมูลค่ากว่า 10,000 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 3.6 แสนล้านดอลลาร์ซึ่งส่งผลให้ปัจจุบันนี้นะคะหนี้สาธารณะรวมของลาวนั้นพุ่งถึง 108% ของ GDP ภายในประเทศค่ะโดยทางด้านรัฐบาลลาวก็มั่นใจค่ะว่าลาวนั้นมีศักยภาพทางด้านทรัพยากรธรรมชาติและภาคการผลิตที่หลากหลายโดยคิดว่าในอนาคตจะสามารถเอาชนะปัญหาหนี้สินและอุปสรรคต่างๆทางเศรษฐกิจของลาวได้แม้จะต้องทุ่มเทความพยายามอย่างมากเพราะว่าเรื่องที่
เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ง่ายเลยนอกจากนี้ค่ะทางธนาคารกลางของลาวหรือ Bank of Laos ก็ได้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสำหรับเงินกู้ระยะสั้นเพิ่มขึ้นจาก 8.5% เมื่อเดือนก่อนเป็น 10% โดยบอกว่าการกระทำแบบนี้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมและสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อความกังวลของคนลาวก็คือการขึ้นดอกเบี้ยจาก 8.5% เป็น 10% นั้นยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดค่ะโดยกล่าวว่าในอีก 2-3 เดือนข้างหน้าจะต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยเพิ่มเติมอีกครั้งโดยรองผู้ว่าการธนาคารลาวบอกว่าลาวนั้นยังมีศักยภาพอย่างมากในการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจเนื่องจากรัฐบาลของลาวได้กลับมาให้ความสำคัญกับการจัดการหนี้รวมถึงมีการลดน้ำหนักในการลงทุนเกี่ยวกับโครงการลงทุนทางด้านสาธารณะโดยล่าสุดนะคะก็ได้มีการเปิดเผยค่ะว่าจีนนั้นได้ส่งทูตเข้าพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงโยธาธิการและขนส่งเพื่อเร่งรัดให้รัฐบาลลาวนั้นเริ่มต้นก่อสร้างทางด่วนลาวจีนช่วงที่4หลวงพระบางบ่อเต็นซึ่งเป็นระยะทางกว่า63กิโลเมตรโดยสื่อ The Latin Times ได้ออกมารายงานว่ารัฐบาลลาวล่าสุดได้ทำการอนุมัติโครงการก่อสร้างทางด่วนลาวจีนช่วงที่4จากแขวงอุดมไซไปหน้าด่านชายแดนบ่อเต็นแขวงหลวงน้ำทาโดยเป็นระยะทาง63กิโลเมตรหลังจากเอกอัครราชทูตจีนประจำสปป.ลาวได้เข้าพบและหารือกับรัฐมนตรีกระทรวงโยธาธิการและขนส่งของลาวเมื่อไม่นานมานี้โดยการเข้าพบที่ผ่านมาได้หารือหลายประเด็นเกี่ยวกับการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานของลาวโดยมีความเห็นพ้องต้องกันว่าจะต้องมีการรีบเร่งในการก่อสร้างทางด่วนลาวจีนให้เสร็จสมบูรณ์โดยเร็วเพื่อผลประโยชน์ร่วมของทั้งสองประเทศโดยในเนื้อข่าวนั้นก็ไม่ได้ให้รายละเอียดแต่อย่างไรนะคะว่าการก่อสร้างนั้นจะเริ่มต้นเมื่อไหร่หรือว่าต้องใช้เวลาในการก่อสร้างยาวนานเท่าไหร่โดยทางด่วนลาวจีนมีระยะทางรวมทั้งหมด423กิโลเมตรค่ะโดยมีการแบ่งการก่อสร้างออกเป็นทั้งหมด4ช่วงแรกมีระยะทาง109กิโลเมตรจากนครหลวงเวียงจันทร์ถึงวังเวียงสร้างเสร็จและเปิดใช้งานไปแล้วตั้งแต่ปี2563และช่วงที่2จากวังเวียงถึงหลวงพระบางเป็นระยะทาง137กิโลเมตรส่วนช่วงที่3ก็คือจากเมืองหลวงพระบางถึงแขวงอุดมไซเป็นระยะทาง114กิโลเมตรโดยปัจจุบันนี้อยู่ในช่วงของการทบทวนสัญญาก่อสร้างโดยรัฐบาลของลาวก็ได้ให้สัมปทานกับกลุ่มบริษัทก่อสร้างและการลงทุนยูนนานหรือยูนนาน Construction and Investment Holding Group ซึ่งเป็นผู้ลงทุนก่อสร้างและบริหารทางด่วนลาวจีนค่ะโดย YCIH นั้นถือหุ้นในโครงการนี้มากถึง 95% โดยหุ้นส่วนที่เหลือเพียง 5% ถือโดยรัฐบาลลาวโดยเป็นการสัมปทานแบบ Build Operate Transfer หรือ BOT ซึ่งมีระยะเวลาการสัมปทานยาวนานถึง50ปีโดยทางด้านสื่อจีนค่ะก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าปัจจุบันนี้ลาวกำลังเดินหน้าในการส่งเสริมการผลิตทางการเกษตรและเพิ่มการส่งออกผลิตภัณฑ์การเกษตรสู่จีนผ่านทางรถไฟจีนลาวนอกจากนี้ยังมีโครงการที่มุ่งกำหนดเชิงนโยบายที่จะช่วยรัฐบาลลาวในการใช้ประโยชน์จากทางรถไฟลาวจีนเพื่อกระตุ้นการส่งออกผลิตภัณฑ์การเกษตรสู่จีนโดยสินค้าโภคภัณฑ์หลักของลาวในการส่งออกได้แก่มันสำปะหลังยางพารากล้วยและอ้อยนอกจากนี้อาจจะมีการส่งออกวัวในอนาคตอีกด้วยโดยทางรถไฟจีนลาวปัจจุบันได้ขนส่งสินค้ากว่า 2.3 ล้านตันแค่ในช่วงเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งปริมาณขนส่งนั้นเพิ่มขึ้นถึง31%เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว